ระบบบริการประถมภูมิ plus คลินิกชุมชนอบอุ่นใกล้บ้านใกล้ใจไร้รอยต่อด้วยมาตรฐานเดียวกันรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 27 วรรค 1 บัญญัติให้บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐมาตรา 55 บัญญัติให้รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงมาตรา 258 บัญญัติให้มีระบบการแพทย์ปฐมภูมิที่มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวดูแลประชาชนในสัดส่วนที่เหมาะสมพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2545 มาตรา 6 กำหนดกรอบแนวคิดในการเลือกหน่วยบริการประจำโดยเน้นการเลือกสถานบริการที่คำนึงถึงตามความสะดวกในการเดินทางของประชาชนและพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิ พ.ศ. 2562 มาตรา 15 วรรค 1 ได้กำหนดให้บุคคลทุกคนมีสิทธิ์ได้รับบริการสุขภาพปฐมภูมิโดยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและคณะผู้ให้บริการสุขภาพปฐมภูมิเป็นผู้ให้บริการสุขภาพปฐมภูมิเทศบาลเมืองลำพูนมีนโยบายด้านสุขภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตภายใต้แผนพัฒนาท้องถิ่นยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตให้ความสำคัญกับการเข้าถึงสิทธิครอบคลุมทั้งในด้านสิทธิขั้นพื้นฐานการให้บริการรักษาพยาบาลตลอดจนเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการรักษาป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนปีงบประมาณ 2549 เทศบาลเมืองลำพูนเข้าร่วมดำเนินงานคลินิกชุมชนอบอุ่นขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการประจำในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ากับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีโรงพยาบาลลำพูนเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่ให้บริการสุขภาพครบวงจรในชื่อศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนโดยรับงบประมาณเหมาจ่ายรายหัวประชากรที่ลงทะเบียนเลือกศูนย์บริการสาธารณสุขเป็นหน่วยบริการประจำเพื่อบริหารจัดการเป็นไปตามมาตรฐานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินอกจากนี้มีการตรวจรักษาโรคทั่วไปยังเปิดให้บริการคลินิกพิเศษที่ตรวจรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางได้แก่คลินิกโรคกระดูกและข้อคลินิกเด็กคลินิกทันตกรรมคลินิกกิจกรรมบำบัดและคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์ปีงบประมาณ 2562 ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิ พ.ศ. 2562 ผู้ให้บริการปฐมภูมิประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลวิชาชีพนักอาชีวบำบัดนักวิชาการสาธารณสุขเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขและแพทย์แผนไทยร่วมกันดูแลสุขภาพแบบองค์รวมผสมผสานทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมกับการแพทย์แผนไทยประยุกต์ดำเนินการตามมาตรฐานบริการสุขภาพประถมภูมิของกระทรวงสาธารณสุขให้บริการดูแลสุขภาพประชาชนทั้งการส่งเสริมสุขภาพการรักษาพยาบาลการควบคุมป้องกันโรคและการฟื้นฟูสมรรถภาพจากสถานการณ์จำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นถึง31.98%ซึ่งถือเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ทำให้อัตราการเกิดโรคเรื้อรังและการเกิดความเจ็บป่วยที่ต้องได้รับการทำกายภาพบำบัดเพิ่มขึ้นประชาชนต้องไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลทำให้เกิดความแออัดและมีระยะเวลาในการรอคอยนานคลินิกอายุรกรรมใช้เวลาจนตรวจแล้วเสร็จ 6-8 ชั่วโมงคลินิกกายภาพบำบัดใช้เวลาจนแล้วเสร็จ 3-4 ชั่วโมงขั้นตอนการรับบริการที่ยุ่งยากการดูต่อเนื่องที่บ้านต้องรอคิวหรือรอการส่งต่อให้หน่วยบริการปฐมภูมิในพื้นที่ทำให้ผู้ป่วยไม่รับความสะดวกและเกิดความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นจึงได้ยกระดับบริการปฐมภูมิให้เป็นระบบบริการปฐมภูมิ plus คลินิกชุมชนอบอุ่นใกล้บ้านใกล้ใจไร้รอยต่อด้วยมาตรฐานเดียวกันเพื่อพัฒนาและต่อยอดในการให้บริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิแบบพิเศษให้ประชาชนทุกคนทุกสิทธิการรักษาเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้อย่างสะดวกรวดเร็วครบวงจรมีมาตรฐานและเป็นหน่วยบริการประจำใกล้บ้านใกล้ใจที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างครอบคลุมและทั่วถึงสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติเป้าหมายที่ 3 เป้าหมายที่ 10 เป้าหมายที่ 11 และเป้าหมายที่ 17 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างหลักประกันสุขภาพให้ครอบคลุมเท่าเทียมและทั่วถึง 2.
เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่จำเป็นและได้มาตรฐานขั้นตอนการดำเนินงาน 1. การวิเคราะห์การเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข 2. การพัฒนาและต่อยอดการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข 5+ ดังนี้ plus 1. เปิดบริการคลินิกพิเศษเพิ่มเติมได้แก่คลินิกอายุรกรรมโดยแพทย์อายุรกรรมคลินิกกายภาพบำบัดโดยนักกายภาพบำบัด plus 2. การจัดหาครุภัณฑ์กายภาพบำบัดเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและฟื้นฟูทางกายภาพบำบัด plus 3. การมีแพทย์เวชชัดครอบครัวปฏิบัติงานประจำ5 วันทำการจัดบริการโดยใช้หลักเวชศาสตร์ครอบครัวเพื่อการดูแลอย่างต่อเนื่อง plus 4. การขอรับค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมโดยยื่นขอรับรองและขอรับประเมินความพร้อมการจัดบริการระดับปฐมภูมิที่มีแพทย์ประจำครอบครัวตามประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมสำหรับบริการปฐมภูมิที่มีแพทย์ประจำครอบครัวพ.ศ. 2566 plus 5. เพิ่มการใช้เทคโนโลยีในการจัดการและการเข้าถึงบริการของประชาชนใช้โปรแกรม HostXP มาใช้ในการเชื่อมต่อฐานทะเบียนกลุ่มเป้าหมายสำคัญเพื่อนำมาวางแผนในการให้บริการการเชื่อมโยงรับและส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยที่ต้องดูแลต่อเนื่องที่บ้านร่วมกับโรงพยาบาลลำพูนผ่านโปรแกรมไทย COC และใช้แอปพลิเคชัน PODD LTC เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในระบบการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนแอปพลิเคชัน Line Official Account งานเยี่ยมบ้านซึ่งเป็นระบบดิจิทัลในการติดตามและตรวจเยี่ยมผู้ที่มีปัญหาสุขภาพรายบุคคล 3. สรุปและประเมินผลการดำเนินงาน 1. ประชาชนมีหลักประกันสุขภาพครอบคลุมเท่าเทียมและทั่วถึง100%แผนภูมิที่ 1 แสดงประเภทสิทธิการรักษาพยาบาลประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูนประจำปี 2566 แผนภูมิที่ 2 แสดงจำนวนผู้มารับบริการศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนแยกตามสิทธิการรักษาพยาบาลประจำปี 2565 ถึง 2566 2. การเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่จำเป็นและได้มาตรฐานผู้ที่มารับบริการคลินิกอายุรกรรมและคลินิกกายภาพบำบัดมีจำนวนเพิ่มขึ้นและได้รับความสะดวกในการใช้บริการที่ใกล้บ้านใกล้ใจลดระยะเวลารอคอยในการรับบริการโดยการให้บริการคลินิกอายุรกรรมใช้เวลาจนตรวจแล้วเสร็จ1 ชั่วโมงคลินิกกายภาพบำบัดใช้เวลาจนแล้วเสร็จ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงมีขั้นตอนการรับบริการที่ไม่ยุ่งยากการดูแลต่อเนื่องที่บ้านสามารถดูแลได้ทันทีเกิดความเชื่อมั่นที่ได้รับบริการจากแพทย์เฉพาะทางและทีมสหวิชาชีพแผนภูมิที่ 3 แสดงจำนวนผู้มารับบริการคลินิกพิเศษประจำปี 2565 ถึง 2566 ผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มารับบริการในคลินิกอายุรกรรมมีจำนวนเพิ่มขึ้นสามารถควบคุมอาการได้และการส่งต่อไปโรงพยาบาลมีจำนวนลดลงแผนภูมิที่ 4แสดงจำนวนผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มารับบริการคลินิกอายุรกรรมประจำปี 2565 ถึง 2566 มีครูพันธุ์กายภาพบำบัดที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและฟื้นฟูทางกายภาพบำบัดเพิ่มเติมอีก 8 รายการผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อในคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลเมืองลำพูนที่แพทย์ออร์โทปิดิกส์ตรวจประเมินว่ามีความจำเป็นต้องทำกายภาพบำบัดสามารถส่งต่อให้คลินิกกายภาพบำบัดเพื่อทำกายภาพบำบัดได้เลยโดยไม่ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลแผนภูมิที่ 5 แสดงการให้บริการกายภาพบำบัดในผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อที่ได้รับการส่งต่อจากแพทย์ออร์โทปิดิกส์ของคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลเมืองลำพูนและโรงพยาบาลลำพูนและผู้ป่วยที่ได้รับการฟื้นฟูที่บ้านประจำปี 2565 ถึง 2566 ผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อที่รับการส่งต่อจากโรงพยาบาลลำพูนให้มารับบริการต่อที่คลินิกกายภาพบำบัดเทศบาลเมืองลำพูนมีจำนวนเพิ่มขึ้นและผลการให้บริการบำบัดทั้งในกลุ่มผู้ป่วยที่รับการส่งต่อจากแพทย์ออร์โทปิดิกส์ของคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลเมืองลำพูนและจากโรงพยาบาลลำพูนมีอาการดีขึ้นตารางที่ 1 แสดงผลการให้บริการกายภาพบำบัดงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นในการให้บริการกายภาพบำบัดเพิ่มขึ้นต
ารางที่ 2 แสดงงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นในการให้บริการกายภาพบำบัดผู้ป่วยได้รับบริการโดยใช้หลักเวชศาสตร์ครอบครัวคือการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม Holistic Health ใช้การแพทย์แบบผสมผสานทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมกับการแพทย์แผนไทยประยุกต์มีจำนวนเพิ่มขึ้นแผนภูมิที่ 6 แสดงจำนวนการให้บริการโดยใช้หลักเวชศาสตร์ครอบครัวได้รับการจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมสำหรับบริการระดับปฐมภูมิที่มีแพทย์ประจำครอบครัวจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจำนวน 253,505 บาท 38 สตางค์มีฐานข้อมูลและเทคโนโลยีในการจัดการให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพดังนี้ 1. ฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายสำคัญจากโปรแกรม HostXP เพื่อนำมาวางแผนในการให้บริการได้ครอบคลุมได้แก่ฐานข้อมูลเด็กแรกเกิดฐานข้อมูลผู้ป่วยโรคเรื้อรังและฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางต่างๆเช่นผู้สูงอายุผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงผู้พิการ 2. ฐานข้อมูลผู้ป่วยที่ต้องดูแลต่อเนื่องที่บ้านร่วมกับโรงพยาบาลลำพูนผ่านโปรแกรมไทย COC เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการรับส่งต่อและวางแผนการดูแลต่อเนื่อง 3. แอปพลิเคชันพอดี LTC ที่ใช้ในการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนทำให้ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลและช่วยเหลืออย่างทันท่วงที 4. แอปพลิเคชัน Line Official Account งานเยี่ยมบ้านเทศบาลเมืองลำพูนทำให้ผู้ป่วยได้รับการเยี่ยมบ้านและได้รับการติดตามอาการอย่างต่อเนื่องแผนภูมิที่ 7 กราฟแสดงความพึงพอใจผู้รับบริการศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนประจำปี 2562 ถึง 2566 คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลเมืองลำพูนผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐานบริการสุขภาพปฐมภูมิความโดดเด่นและเป็นเลิศในด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมระบบบริการปฐมภูมิ plus คลินิกชุมชนอบอุ่นใกล้บ้านใกล้ใจไร้รอยต่อด้วยมาตรฐานเดียวกันมีความโดดเด่นในการให้บริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิแบบพิเศษที่เพิ่มบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขนอกเหนือจากมาตรฐานที่เกณฑ์กำหนดไว้ทั้งการจัดบุคลากรด้านวิชาชีพเทียบเท่าโรงพยาบาลการจัดหาครูพันทางการแพทย์ที่ทันสมัยการจัดหางบประมาณเพิ่มเติมการให้บริการไร้รอยต่อที่มีให้บริการในหน่วยบริการและบริการต่อเนื่องที่บ้านทำให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเป็นการสร้างหลักประกันสุขภาพที่ครอบคลุมและทั่วถึงประชาชนทุกคนทุกสิทธิการรักษาเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมสะดวกรวดเร็วครบวงจรมีมาตรฐานครอบคลุมการให้บริการด้านการรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันการแพทย์แผนไทยประยุกต์และการแพทย์ฉุกเฉินสอดคล้องวิสัยทัศน์ในการทำงานที่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศในระบบบริการปฐมภูมิทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูนได้รับบริการสุขภาพระดับประถมภูมิที่มีมาตรฐานมีคุณภาพและเกิดประสิทธิภาพลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขกิจกรรมฌาปนกิจศพครบวงจรที่มาของกิจกรรมการฌาปนกิจศพสำหรับประชาชนในปัจจุบันถือเป็นภาระเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเกินความสามารถในการจัดการของบุคคลในครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกทั้งต้องประสบกับปัญหาหลายอย่างเช่นการจัดงานการประสานงานและค่าใช้จ่ายในการฌาปนกิจสำหรับครอบครัวที่มีฐานะทางสังคมที่ดีหรือมีเครือญาติมากย่อมจัดการได้โดยสะดวกแต่สำหรับครอบครัวที่มีฐานะยากจนและไม่มีเครือญาติหรือกลุ่มเปราะบางมักจะมีปัญหาในการจัดการซึ่งในเขตเทศบาลเมืองลำพูนมีทั้งหมดจำนวน 2,936 คนประกอบด้วยผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิงผู้ด้อยโอกาสผู้อาศัยอยู่บ้านเพียงคนเดียวเมื่อเกิดปัญหาประชาชนจะคิดถึงเทศบาลเป็นอันดับแรกเพราะด้วยการเป็นสังคมเมืองจึงไม่เหมือนกับสังคมชนบทที่มีความร่วมมือช่วยเหลือกันอย่างแข่งขันและการใช้ชีวิตของบุคคลแต่ละช่วงวัยในปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปมากจึงทำให้มีความรู้เรื่องการจัดการฌาปนกิจศพน้อยมากการบริการแต่เดิมยังไม่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพเพียงพอในการให้บริการ
ประกอบกับพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 54 วงเล็บ 4 กำหนดให้มีสุสานและชาปนสถานซึ่งเป็นข้อจำกัดในการบริการเทศบาลเมืองลำพูนเล็งเห็นถึงสภาพปัญหาดังกล่าวจึงได้คิดออกแบบงานบริการเพื่อเน้นให้บริการแก่กลุ่มเปราะบางนี้เป็นหลักโดยเริ่มทำกิจกรรมบางกิจกรรมขึ้นก่อนเช่นจ้างสับปะเหร่อให้บริการในชาปนสถานรถบรรทุกศพรถนำขบวนศพเป็นต้นต่อมาจึงเริ่มเพิ่มบริการอื่นๆจนครอบคลุมการดำเนินการตามระบบชาปนกิจศพครบวงจรของเทศบาลเมืองลำพูนเป็นการดำเนินการที่ริเริ่มเองโดยมีการพัฒนาเพิ่มเติมการให้บริการประชาชนตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการนับตั้งแต่จัดตั้งเทศบาลเมืองลำพูนพ.ศ. 2479 จนถึงปัจจุบันสามารถถอดบทเรียนเป็นระบบบริการประชาชนโดยยึดหลักเท่าเทียมทันทีทำตามธรรมเนียมประเพณีการให้บริการของเทศบาลในระบบนี้ต่อมาสามารถให้บริการแก่กลุ่มประชาชนทั่วไปด้วยซึ่งในระบบให้บริการนี้มีแพ็กเกจชาปนกิจให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมายและประชาชนในเขตเทศบาลโดยไม่คิดค่าบริการจนเป็นระบบบริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพเป็นบริการหลักที่ทุกครัวเรือนใช้บริการสอดคล้องซึ่งมีความสอดคล้องกับหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs เป้าหมายที่ 10 ลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศวัตถุประสงค์ 1.1 เพื่อจัดบริการชาปนกิจศพให้แก่ครอบครัวในกลุ่มเปราะบางและประชาชนในเขตเทศบาลให้สามารถดำเนินการชาปนกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1.2 เพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและประชาชนในเขตเทศบาลให้สามารถเข้าถึงบริการชาปนกิจศพได้โดยสะดวกรวดเร็วประหยัดค่าใช้จ่าย 1.3 เพื่อจัดทำระบบชาปนกิจศพที่ครบวงจรมีประสิทธิภาพเป็นหนึ่งในบริการสาธารณะต้นแบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ถอดบทเรียนการบริการงานเกี่ยวกับกิจกรรมชาปนกิจศพ 2. รวบรวมงานที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมชาปนกิจศพ 5 กอง 3. จัดทำเป็นระบบบริการประชาชนชื่อระบบชาปนกิจศพครบวงจรมีดังนี้ 3.1 ขั้นตอนแจ้งตายประชาชนผู้รับบริการแจ้งตายที่งานทะเบียนราษฎรสำนักปลัดเทศบาลเมืองลำพูนจุดนี้ให้บริการโดยเจ้าหน้าที่งานทะเบียนราษฎรสำนักปลัดเทศบาลใช้เวลาไม่เกิน15นาที 3.2 ขั้นตอนการอนุญาตใช้ชาปนสถานในเขตเทศบาลเมืองลำพูนในเขตเทศบาลเมืองลำพูนมีชาปนสถานจำนวน2แห่งคือชาปนสถานกู่ช้างและชาปนสถานบ้านหลวยผู้รับบริการต้องเลือกสถานที่พร้อมทั้งเลือกใช้บริการแพ็กเกจชาปนกิจและแจ้งวันที่จะใช้บริการจุดนี้ให้บริการโดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลำพูนใช้เวลาไม่เกิน5นาที 3.3 ขั้นตอนการอนุมัติจากผู้มีอำนาจขั้นตอนนี้กองสาธารณสุขเมื่อได้รับคำขอรับบริการจากประชาชนจะนำเรื่องนำเสนอผู้มีอำนาจอนุมัติทันทีผู้มีอำนาจอนุมัติใช้เวลาไม่เกิน5นาที 3.4 ขั้นตอนดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตามที่ได้รับประสานงานจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมทั้งก่อนวันชาปนกิจและวันชาปนกิจวันก่อนวันชาปนกิจเวลาในการดำเนินงานขึ้นอยู่กับกิจกรรมบริการส่วนวันชาปนกิจเทศบาลใช้เวลาดำเนินการไม่เกิน2ชั่วโมงครึ่ง 3.5 ขั้นตอนการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการดำเนินการสำรวจความพึงพอใจโดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดทำอย่างน้อยปีละ1ครั้ง 3.6 ขั้นตอนรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารเทศบาลเมืองลำพูนดำเนินการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง 5. มอบหมายกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ประสานงานและติดตามประเมินผลระบบ 6. มีการติดตามประเมินผลการบริการอย่างน้อยปีละ1ครั้งรายงานผู้บริหารทราบการมาขอใช้บริการต่อรายใช้เวลาไม่เกิน30นาทีเป็นการให้บริการชาปนกิจศพเบ็ดเสร็จครบวงจรจบบริการในแห่งเดียวในระบบมีแพ็กเกจให้เลือกใช้บริการตามอัธยาศัยดังนี้ 4.1 จัดสถานที่ดำเนินการโดยกองช่าง 4.2 บริการให้ยืมโรงเย็นดำเนินการโดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดเทศบาลเมืองลำพูน
4.3 บริการรถบรรทุกศพดำเนินการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 4.4 บริการรถประชาสัมพันธ์นำขบวนศพดำเนินการโดยงานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ 4.5 บริการประชาสัมพันธ์งานฌาปนกิจศพทางเสียงตามสายดำเนินการโดยงานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ 4.6 บริการรถบริการประชาชนดำเนินการโดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดเทศบาลเมืองลำพูน 4.7 พิธีกร พิธีการดำเนินการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 4.8 บริการบันไดสวรรค์ซึ่งเป็นระบบสายพานลำเลียงศพด้วยระบบรีโมทคอนโทรลดำเนินการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 4.9 บริการฌาปนกิจศพโดยสัปเหร่อดำเนินการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 4.10 แจ้งขอรับเงินสงเคราะห์จัดงานศพสำหรับผู้สูงอายุดำเนินการโดยกองสวัสดิการสังคม ความสำเร็จของการดำเนินงาน 1. กลุ่มเปราะบางใช้บริการระบบฌาปนกิจศพครบวงจรปี 2566 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวน 25 คน สามารถดำเนินการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในการบริการสาธารณะเรื่องฌาปนกิจศพสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครัวเรือนละ 3,500 บาทเป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่ต้องจ่ายหากไม่ได้ใช้บริการของเทศบาลเมืองลำพูน 2. ประชาชนในเขตเทศบาลซึ่งไม่รวมกลุ่มเปราะบางได้รับการบริการสาธารณะจากระบบฌาปนกิจศพครบวงจรโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวน 89 คนซึ่งไม่รวมกลุ่มเปราะบางสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครัวเรือนละ 3,500 บาท 3. สามารถลดค่าใช้จ่ายในการฌาปนกิจศพประชาชนในพื้นที่ได้จำนวน 399,000 บาท 4. ความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก 5. มีระบบฌาปนกิจศพครบวงจรที่มีการทำงานแบบบูรณาการสามารถปฏิบัติงานบริการกลุ่มเป้าหมายและประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถลดขั้นตอนการบริการได้อย่างเป็นรูปธรรมบริการทั้งระบบบริการโดยเจ้าหน้าที่ชำนาญงานบริการแก่กลุ่มเปราะบางและประชาชนในพื้นที่โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมเป็นการให้บริการฌาปนกิจศพเบ็ดเสร็จครบวงจรจบบริการในแห่งเดียวความโดดเด่นและเป็นเลิศในด้านการลดความเหลื่อมล้ำหรือสร้างความเป็นธรรมความโดดเด่นและความเป็นเลิศของกิจกรรมระบบฌาปนกิจศพครบวงจรคือระบบฌาปนกิจศพครบวงจรแบบนี้เทศบาลเมืองลำพูนเป็นผู้ริเริ่มทำระบบนี้ขึ้นเองและเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งแรกที่ดำเนินการบริการที่ครอบคลุมเบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนในจุดบริการแห่งเดียวเป็นการให้บริการมากกว่าที่ระเบียบกฎหมายกำหนดไว้สามารถลดความเหลื่อมล้ำระหว่างประชาชนคนทั่วไปที่มีฐานะมีเครือญาติกับกลุ่มเปราะบางที่ด้อยโอกาสทางสังคมอยู่ในภาวะพึ่งพิงและไม่มีเครือญาติอาศัยอยู่เพียงคนเดียวที่สามารถจัดฌาปนกิจของครอบครัวตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและราบรื่นถูกต้องตามจารีตประเพณีส่วนด้านการบริหารจัดการเทศบาลเมืองลำพูนมีระบบการบริการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพที่ทำงานในแบบบูรณาการสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ตามเป้าหมายสร้างความเท่าเทียมในการบริการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานและสามารถบริหารจัดการฌาปนกิจศพได้ตามธรรมเนียมประเพณีทำให้คนตายหมดห่วงคนอยู่มีความอุ่นใจเป็นแบบอย่างในการดำเนินงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นสามารถนำไปเป็นแบบอย่างเพื่อพัฒนาและต่อยอดได้